ครับสวัสดีครับพีรพลเทเตอร์เฮาส์นะครับวันนี้เราก็อยู่ที่เทเตอร์เฮาส์สาขาใหม่จังหวัดนนทราชพฤกษ์นะครับผมพยายามรวบรวมคำถามต่างๆนะครับจากลูกค้าแล้วก็นักเล่นต่างๆที่มาจากเพจบริษัทไลน์บริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็นจากกลุ่มสถาปนิกกลุ่มผู้ปลูกสร้างบ้านใหม่กลุ่มอินทีเรียในการว่าเรื่องที่ว่าเราจะเลือกโครงสร้างแบบไหนดีในการทำห้องฟังห้องโฮมเทเตอร์ห้องโฮมซีนีมาเลือกตำแหน่งยังไงโครงสร้างเป็นแบบไหนดีที่สุดนะครับหลายๆเรื่องเลยวันนี้เราจะรวบรวมคำถามทั้งหมดแล้วก็มาตอบกันวันนี้เรามีน้องๆอีก2คนนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับคนแรกก็เป็นน้องกวินนะครับมาจากพระจอมเกล้าลาดกระบังคณะวิศวะดนตรีอะคูสติกคนที่2ก็เพิ่งร่วมงานกับเรามาได้ประมาณ 5-6 เดือนนะครับน้องต้นกล้านะครับมาจากคณะเดียวกันนะครับพระจอมเกล้าลาดกระบังสาขาวิศวะดนตรีอะคูสติกวันนี้น้องต้นกล้ามีคำถามอะไรที่น่าสนใจบ้างครับครับก็จากประสบการณ์นะครับที่ผมได้เข้ามาร่วมงานกับที่นี่ร่วม6 เดือนแล้วครับผมสังเกตว่ามีลูกค้าเนี่ยที่เข้ามาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับการสร้างห้องโฮมเธียเตอร์ครับผมแบ่งออกเป็น3รูปแบบนะครับรูปแบบแรกก็คือกลุ่มลูกค้าที่สร้างบ้านใหม่ครับแล้วก็กลุ่มที่2เป็นบ้านสำเร็จรูปที่ซื้อแล้วก็เลือกห้องที่จะทำโฮมเธียเตอร์แล้วก็แบบที่3ก็คือจะเป็นลักษณะของห้องที่ใช้ผนังร่วมกันกับห้องอื่นหรือบ้านอื่นเช่นทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์คอนโดหรือว่าคอนโดอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเริ่มจากการเลือกห้องครับว่าห้องตำแหน่งต่างๆภายในบ้านของเราเนี่ยตำแหน่งไหนมีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับในแนวคิดของพี่หนุ่มโอเคก็เป็นคำถามที่เยอะสุดแล้วครับคำถามนี้เพราะว่าลูกค้าเรากลุ่มหลักๆเลยก็จะเป็นผู้ที่ปลูกสร้างบ้านใหม่ก็ทั้งอินเรียทั้งสถาปนิกนะครับที่ถามกันเข้ามาเยอะมากเลยสำหรับพี่เองนี่ก็ห้องที่พี่ชอบมากที่สุดถ้าเกิดเลือกได้นะครับพี่คงเลือกห้องชั้นใต้ดินนะครับเพราะห้องชั้นใต้ดินเนี่ยก็จะเป็นผนังที่แกร่งที่สุดแข็งแรงที่สุดเงียบที่สุดเพราะผนังชั้นห้องใต้ดินเนี่ยมันจะมีความกว้างประมาณ 40,000 กิโลเมตรก็ไม่ต้องแปลกใจนั่นก็เป็นตัวเลขของความยาวเส้นรอบวงของโลกนั่นเองประมาณ 40,075 กิโลก็แสดงว่าการใช้ห้องฟังที่เป็นชั้นใต้ดินเราจะมีผนังหนาถึง 40,000 กิโลเมตรแน่นอนห้องนี้ก็จะสงัดนะครับแล้วก็เงียบที่สุดเราก็จะได้ยินรายละเอียดที่มากที่สุดเช่นกันแต่ปัญหาห้องนี้แน่นอนบ้านเราเป็นห้องร้อนชื้นเนาะบ้านเราร้อนชื้นจะเจอเรื่องความชื้นเชื้อรากลิ่นอับอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องระบายอากาศเพราะเป็นห้องใต้ดินจะระบายอากาศยากนิดนึงแต่ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับเราก็จะเจอสถาปนิกที่พัฒนาแล้วก็มีการออกแบบวัสดุใหม่ๆมาช่วยเยอะเราก็จะมีการทำผนัง2ชั้นโดยการเอาแสงเข้ามาช่วยนะครับหรือไม่ก็จมห้องชั้นใต้ดินเนี่ยไปแค่ครึ่งนึงหรือแค่3 ใน 4แล้วเอาแสงเข้ามาช่วยอุลตราไวโอเลตฆ่าเชื้อโรคมันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตามีการใช้ positive pressure นะครับในการเพิ่มอากาศแล้วก็ดันคาร์บอนไดออกไซด์จากการนั่งแล้วก็หายใจออกไปเนี่ยให้ลีกออกไปตามประตูห้องห้องนี้ก็จะสดชื่นมีอากาศดีไม่ชื้นแล้วก็ไม่อับเปรี้ยวอีกต่อไปก็เป็นห้องที่น่าใช้มากแต่ในเคสที่ว่าเราไม่มีห้องโฮมเธียเตอร์ที่มีชั้นใต้ดินเราเลือกไม่ได้ก็คงเลือกชั้น1ถ้าเลือกชั้น1เนี่ยเหตุผลที่เราเลือกชั้น1ไว้ก่อนชั้น2ก็เพราะว่าชั้น1ก็จะเป็นอีกห้องนึงที่แข็งแรงมากเพราะพื้นห้องเนี่ยก็จะเป็นพื้นปูนไม่ว่าจะท็อปปิ้งจะปูด้วยไม้ลามิเนตกระเบื้องยางหรือพรมก็ตามแต่มันจะถูกวางบนคานแล้วข้างใต้ก็จะมีดินถมอยู่เต็มเลยเพราะฉะนั้นห้องนี้ก็จะแข็งแรงที่สุดพื้นนะครับแล้วผนังทั้ง4 ด้านของเราเนี่ยก็จะถูกก่อขึ้นชนคานแล้วก็ชั้น2ก็จะมีการวางแผ่นสำเร็จหรือปูพื้นสำเร็จหรือเทพื้นสำเร็จทำให้ห้องนี้ชั้น1เนี่ยก็จะมีทั้งหมดเป็นปูน6 ด้านแน่นอนปูน6 ด้านก็จะแข็งแรงที่สุดนะครับอาจจะมีหน้าต่างประตูตำแหน่งไหนอะไรเดี๋ยวว่ากันไปอีกทีแต่เดี๋ยวนี้เนื่องจากขนาดบ้านเราเนี่ยมีขนาดเล็กลงแล้วก็เริ่มมีการเป็นสังคมผู้สูงอายุในอีก10 ปีรัฐบาลบอกว่าเราจะเป็นสังคมผู้สูงอายุพี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเราก็จะใช้ห้องชั้น1ในการที่อยู่พักอาศัยของผู้สูงอายุเช่นพ่อแม่เรานะครับประมาณนั้นทำให้ห้องโฮมเธียเตอร์ห้องโฮมเอนเตอร์เทนเมนต์โฮมซีนีมาทั้งหมดมีโอกาสย้ายไปอยู่ห้องชั้น2ก็จะมีปัญหาอีกหลายเรื่องเลยตามมานะครับแต่ก็มีวิธีแก้เหมือนกันปัญหาแรกที่เราเจอคือพอเป็นห้องชั้น2ปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะตำแหน่งของห้องก็ตามนะครับเราก็จะเจอว่าฝ้าด้านบนพอทะลุฝ้าขึ้นไปก็จะเป็นจั่วแล้วก็แปลว่าเป็นพื้นที่โล่งสิ่งที่กั้นเสียงได้ก็คือจะมีแค่ผนัง4 ด้านกับพื้นแต่พอเป็นฝ้าปุ๊บหลุดฝ้าจากผนังยิปซัมอาจจะฝ้ายิปซัมไปเนี่ยก็จะกลายเป็นพื้นที่โล่งเสียงก็จะหลุดลอกออกไปตามปีกหลังคานะครับไปตามช่องระบายความร้อนของหลังคายิ่งเรามีลำโพง Dolby Atmos
ระบบใหม่ๆมันเป็นลำโพงไดโพลมันก็สร้างเสียงขึ้นมาจากใต้หลังคาขึ้นไปอีกดังขึ้นอีกจะ4ตัว6ตัว2ตัวก็มากขึ้นไปเรื่อยๆตามนั้นเสียงก็จะหลุดออกไปตามปีกหลังคาได้มากขึ้นวิธีแก้ก็คือลำโพงหลายประเภทเนี่ยก็จะมีกระป๋องพูดง่ายก็คือจะมีปริมาตรมีวอลลุ่มแล้วก็มีตู้ของมันโดยเฉพาะเลือกลำโพงประเภทนี้ครับมันช่วยปิดข้างใต้ลำโพงก็ทำให้ไม่มีเสียงหลุดออกไปนอกฝ้าหรือหลุดไปก็น้อยที่สุดอันนี้ก็จะน้อยลงหรืออีก2วิธีก็คือถ้าเพิ่มกระป๋องไปแล้วเสียงมันจะมีปัญหามากขึ้นเราก็ใช้วิธีฉีดฉนวนใต้ฝ้าฉนวนกันความร้อนซึ่งจะมีทั้งเยื่อกระดาษแล้วก็โฟมพวกนี้จะช่วยซีลสนิทนิ้ว1หรือ2นิ้วก็จะเก็บเสียงได้มากขึ้นแล้วก็ช่วยกันไฟได้ด้วยใช่กันไฟกันความร้อนอันนี้ได้ประโยชน์หลายอย่างอันนี้ในเคสที่ว่าไม่พอเนื่องจากเพื่อนบ้านใกล้เคียงกันแล้วบ้านอยู่ใกล้กันมากแล้วเราเปิดดังมากปัญหาเบสทะลุไปอีกจากหลังคาทำฝ้า2ชั้นเราเริ่มจากชั้นแรกนะครับทำสูงสุดเท่าที่จะสูงได้ก็ทำตีโครงฝ้าซีไลน์ก็ได้นะครับเป็นยิปซัม9มิลหรือ12มิลก็ยิ่งดีแล้วก็ปูพวกวัสดุซับเสียงไว้ด้านบนแล้วห้อยโครงฝ้าลงมาอีกชั้นหนึ่งถ้าห่างได้ถึงเมตรนึงเนี่ยจะสามารถกันความถี่ต่ำทะลุไปได้ดีขึ้นเพราะเป็นฝ้า2ชั้นแล้วก็มีแก๊ปเสร็จปุ๊บเป็นแก๊ปอากาศแล้วค่อยทะลุไปฝ้าชั้น2ค่อยทะลุหลังคาไปเพราะนั้นพลังงานจะถูกสลายไปเรื่อยๆแต่อย่างน้อยถ้าไม่ได้สัก50 เซนนี่ก็จะช่วยได้เยอะเลยวิธีนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาของชั้น2ได้ดีอีกเรื่องนึงเนี่ยลืมเลยดาวไลท์ปกติเราใช้ดาวไลท์ปุ๊บเนี่ยอย่างห้องนี้ก็มีนะครับดาวไลท์แน่นอนพอเป็นดาวไลท์ปุ๊บมันก็จะมีช่องอากาศเสียงหลุดไปตามนั้นแน่นอนเพราะฉะนั้นห้องโฮมเธียเตอร์ชั้น2ถ้าจะเป็นต้องใช้เนี่ยอาจจะดูโบราณไปหน่อยแต่ใช้หลอดไฟซาลาเปาหรือแท็กไลท์ก็ได้ครับที่ตามแกลเลอรี่ไว้2รูปอะไรพวกนี้เพิ่มความสว่างเราจะไม่ต้องเจาะฝ้าเพื่อให้เสียงมันลอดขึ้นไปข้างบนได้นี่ก็เป็นอีกวิธีในการเลือกห้องแล้วการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับห้องฟังชั้น1ชั้น2ชั้น3อีกเรื่องนึงครับพี่เวลาผมเลือกตำแหน่งห้องอย่างเงี้ยผมก็ควรจะเลือกจากตำแหน่งห้องที่อยู่ไกลจากเพื่อนบ้านมากที่สุดใช่ไหมครับถ้าเป็นบ้านสำเร็จรูปอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็เป็นวิธีแก้ง่ายๆวิธีหนึ่งครับก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเลยครับถ้าสมมติว่ามีห้องกลางบ้านอย่างเงี้ยผมก็ไม่ควรเลือกห้องกลางบ้านเพราะว่ามันจะไปรบกวนห้องรอบๆข้างถูกไหมครับใช่ครับแต่ถ้าจำเป็นก็คงต้องแก้ด้วยวิธีอื่นครับนะครับมันวิธีแก้ทั้งหมดแหละแต่ว่าในเคสที่เลือกเบื้องต้นตามที่ก้าวว่ามาพี่ก็โอเคนะครับวันนี้ถ้าไปพูดถึงเรื่องคอนโดทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมที่มีผนังติดกันพวกนี้มีการใช้ผนังร่วมกันเราต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันถ้าเป็นคอนโดมิเนียมเนี่ยเราคงต้องเลือกห้องที่ประเภทด้านหนึ่งติดกับผนังด้านนอกก็แปลว่าผนังด้านนั้นจะมีเสียงรบกวนออกไปสู่คนอื่นก็คือสู่โลกภายนอกไปเลยไปรบกวนคนอื่นคราวนี้ผนังอื่นๆเนี่ยถ้าจะแก้ไขให้ได้เนี่ยก็คงต้องใช้วิธีเบิ้ลผนังมันเป็นเรื่องที่เราเคยคุยกันไปแล้วนะครับก็เช่นใช้ดับเบิลสแต็กวอลหรือพื้นถ้ามันมีปัญหากับพื้นเช่นคอนโดนะครับจะมีคนที่อยู่ข้างล่างเราก็ใช้วิธีโฟลตพื้นเป็นลูกยางหรือว่าเป็นพื้นยางไม่ได้ใช่อันนี้ก็จะช่วยได้แต่ว่ามันก็ทำให้ปริมาตรห้องเล็กลงค่าใช้จ่ายสูงขึ้นแต่เพื่อความสุนทรียะนะครับแล้วก็เพื่อกันปัญหาเพื่อนบ้านทำดีกว่าไม่ทำ มันจะมีวิธีการแก้ปัญหาอีกหลายเรื่องเมื่อก่อนถ้าจำได้คลิปก่อนๆพี่เคยพูดเรื่องประตูคอนโดอะไรพวกนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องนี้แหละเพราะส่วนมากจะเป็นบานสไลด์เนื่องจากพื้นที่เขาน้อยการใช้ประตูเปิดปิดในบางห้องมันทำให้เสียพื้นที่ในการใช้งานไปเยอะเลยติดโซฟาติดทางเดินคราวนี้บานสไลด์เนื่องจากบานสไลด์ได้มันจะมีช่องอากาศเสียงก็จะหลุดไปตามช่องอากาศของบานสไลด์นี่แหละแต่ว่าพวกฟิตติ้งไฮเอ็นกระจกไฮเอ็นนะครับอย่างทอสเทมเกอร์ฮาวหรือ SCG ที่จะใช้แบรนด์ว่าวินเซอร์จะมีบานสไลด์เก็บเสียงพวกนี้ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งโดยเฉพาะแบรนด์ไฮเอ็นอย่างทอสเทมเนี่ยผมเคยเจอว่าลูกค้าแล้วอันนี้แก้ไขปัญหาได้เยอะเลยเพราะกระจกเขาหนามากแล้วฟิตติ้งเขาเนี่ยอาจจะฝืดนิดนึงหนักนิดนึงแต่เก็บเสียงได้ดีน้องๆผนังปูนเลย Only this อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องอารยสถาปัตย์แล้วการใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นก็เรียกได้ว่าอุดรูรั่วทั้งหมดเพื่อกันไม่ให้เสียงทั้งเข้าแล้วก็ออกมาภายในห้องเลยใช่ไหมครับใช่เรื่องที่ผมอยากจะเสริมนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของตำแหน่งปลั๊กไฟครับครับเพราะว่าถ้าเราเจาะตำแหน่งปลั๊กแปลว่าเราเจาะช่องโหว่ให้กับผนังแล้วอย่างเงี้ยตัวปลั๊กไฟเวลาเราเดินสายไฟสายอะไรมาใช่ไหมครับตรงนั้นก็จะมีพื้นที่ที่ทำให้เสียงสามารถวิ่งไปตามช่องตรงนั้นได้ครับก็จะไปโผล่ห้องใช่ผนังก็จะบางขึ้นเพราะปลั๊กไฟมันก็มีความหนาประมาณ2 นิ้วใช่ครับก็จะเอาเนื้อปูนหาไป2 นิ้ว 5 เซนเลย
ครับผม ครับใช่ทั้งปลั๊กไฟปลั๊กแลนปลั๊กอะไรก็ได้ที่เราปลูกฝัง อะไรก็ได้ที่ฝังอยู่ในผนังครับ อ๋อ มันจะทำให้เกิดช่องว่าง แล้วทำไงต่อบล็อกลอย ตอบบอกเลย สำหรับวิธีการแก้ไขสำหรับเคสนี้นะครับผมก็ต่อเป็นบล็อกลอยนะครับหรือไม่ก็กูอินสตาเลชันนะครับข้างหลังบล็อกที่เราฝังในผนังนี่แหละครับให้หนาๆหน่อยมันก็จะสามารถกั้นเสียงที่จะออกไปได้ครับ จำได้เลยว่ามีหนังเรื่องหนึ่งนะคือเขาแอบฟังผ่านไอ้รูนี่แหละ จำได้แล้วอ๋อโอเค เขาบอกตรงช่องปลั๊กกำแพงมันจะมีรูนี่ ได้ยินปะได้ยินปะ กำแพงแม่งหนาจริงวะ มาต่อกันเรื่องการกั้นเสียงนะครับเนื่องจากห้องโฮมเธียเตอร์เนี่ยจะมีเสียงภายในห้องเนี่ยที่ค่อนข้างดังมันมีโอกาสที่จะไปรบกวนห้องอื่นๆได้ในเรื่องการกั้นเสียงเนี่ยที่ผมเรียนมามันจะมีความสัมพันธ์กับค่า STC ครับ ซึ่งเป็นค่าที่บอกประสิทธิภาพการกั้นเสียงของวัสดุต่างๆใช่ไหมครับทีนี้การก่ออิฐรูปแบบต่างๆเนี่ยอิฐแต่ละประเภทให้ค่า STC ที่ต่างกันยังไงบ้างครับพี่กุ้ย ครับน้องก้าสำหรับค่า ATC นะครับย่อมาจาก Sound Transmission Card นะครับหรือว่าค่าที่บ่งบอกประสิทธิภาพการกั้นเสียงนะครับโดยค่านี้จะมีหน่วยเป็นเดซิเบลนะครับยิ่งค่า ATC สูงเท่าไหร่แปลว่าผนังนั้นมีประสิทธิภาพในการกั้นเสียงที่มากนะครับผมโดยผมจะยกตัวอย่างจากอิฐ2ประเภทที่เราใช้บ่อยๆในการก่อสร้างนะครับนั่นก็คืออิฐมวลเบาแล้วก็อิฐมอนนะครับผมถ้าเทียบจากอิฐขนาดเท่ากันนะครับคือ4นิ้วนะครับผมอิฐมอนจะมีค่า ATC อยู่ที่45เดซิเบลนะครับส่วนอิฐมวลเบาจะมีค่า ATC อยู่ที่35เดซิเบลนะครับนั่นหมายความว่าอิฐ2ประเภทนี้มีค่าการกั้นเสียงที่ต่างกันถึง10เดซิเบลเลยทีเดียวนะครับ10เดซิเบลนี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับ1เท่าของเสียงคือ3เดซิเบลนะครับ10เดซิเบลแปลว่ามันมีค่าการกั้นเสียงต่างกันถึง3เท่าเลยทีเดียวครับอ๋อแต่ว่าเดี๋ยวนี้เรานิยมกันใช้อิฐมวลเบาเยอะขึ้นวิธีแก้ก็น่าจะเป็นการเพิ่มขนาดของอิฐนะครับเป็น12เซนหรือ20เซนอย่างโชว์รูมเราที่เทสเฮาส์เราใช้อิฐคิวคอนมวลเบานะครับ20เซนซึ่งเป็นเวอร์ชัน Q4 ออกมาประมาณปีกว่าแล้วก็เท่าที่พี่ลองดูในค่า STC น่าจะดีกว่าข้อมูลเดิมนะฮะเพราะว่าตอนนี้เรารู้เลยว่าจากเดิมเราตอกตะปูเข้าไปตอกตะปูคอนกรีตเข้าไปเนี่ยอิฐ Q2 ร่วมหลุดขึ้นไปเลยอันเนี้ยเราตอกแล้วเด้งแล้วความแข็งแกร่งมันเยอะขึ้นค่า STC ก็น่าจะแปรผันตามไปเหมือนกันที่นี่เราก็เลือกใช้อิฐมวลเบา20เซนเป็นมาตรฐานในการก่อสร้างซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ใช้กันเยอะขึ้นแล้วตอนนี้มีอิฐประเภทใหม่ที่เรียกอิฐเซรามิกหรืออิฐพันปีนะครับมันก็คืออิฐมอนนะครับเพราะอิฐมอนก็ใช้ดินเหนียวแล้วก็เผาที่600ถึง700องศาแต่อิฐเซรามิกเนี่ยมาใหม่เผา1,000 องศาเลยเหมือนเผาถ้วยชามรามไหเลยครับอันนี้ก็คือความแข็งแรงมันจะแกร่งขึ้นเยอะเลยแล้วก็มันเงาค่าการดูดซึมน้ำน้อยเดี๋ยวนี้คนนิยมใช้เพราะว่าก่อฉาบเสร็จแล้วเนี่ยปูนไม่ค่อยร้าวเพราะเนื่องจากการดูดซึมน้ำมันน้อยก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการสรุปค่า STC ที่ชัดเจนจากอิฐประเภทนี้เท่าไหร่แต่คนเริ่มนิยมใช้กันเยอะขึ้นเรื่อยๆที่เห็นจากบ้านลูกค้าเนี่ยก็ตอนแรกก็งงอิฐอะไรนะตอนนี้ก็มากขึ้นแล้วครับสำหรับค่า ATC นะครับก็จะมีอีกตัวแปรหนึ่งนะครับที่เป็นค่าย่อยออกมาของ ATC อีกทีหนึ่งนั่นก็คือค่า TL นะครับหรือ Transmission Loss นะครับโดยค่านี้มันจะกำหนดเป็นย่านความถี่เลยว่าความถี่นี้กันเสียงที่เท่าไหร่กันเสียงที่เท่าไหร่ที่ผมยกตัวอย่างจากอิฐก่อนเพราะว่าอิฐมันเป็นผนังที่แข็งแรงที่สุดเพราะฉะนั้นค่า TL เนี่ยมันจะสามารถกันเสียงต่ำได้แต่ถ้าเกิดว่ายกตัวอย่างในการที่เราเสริมตีผนังเสริมขึ้นมาในคอนโดเนี่ยครับผมผนังที่สร้างออกมาจะเป็นโครงไม้ครับผมแล้วก็อัดด้วยอินซูเลชันตัวนี้ก็จะมีค่า ATC เยอะเหมือนกันครับแต่ว่าค่า TL มันจะต่ำกว่าในย่านความถี่นั้นๆผนังที่ก่อเพิ่มออกมาอาจจะกันเสียงเบสได้ไม่ค่อยดีครับครับอย่างนี้ก็จะมีเทคนิคในการก่อด้วยใช่ไหมครับที่ส่งผลกับค่า STC เช่นการก่อครึ่งแผ่นหรือว่าเต็มแผ่นครับมันจะทำให้เพิ่มค่า STC ได้ด้วยถูกไหมครับครับก็คือการเพิ่มความหนาของผนังแน่นอนก็เพิ่ม STC แต่มันจะมีอีกเรื่องนึงสำหรับห้องฟังเพลงและห้องดูหนังเนี่ยก็คือการลิงกิ้งพี่เคยพูดไปแล้วล่ะเรื่องนี้ก็คือเราอาจจะใช้ผนังที่วัสดุต่างกันเพื่อลดเรโซแนนซ์ในบางช่วงความถี่ได้เพราะความถี่ต่ำเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ตามผนังอยู่แล้วยังไงผนังชั้นเดียว2ชั้นหรือก่อเต็มแผ่นก็กันความถี่ต่ำลึกไม่ได้อยู่แล้วคราวนี้วิธีการจะลดปัญหาความถี่ต่ำลึกที่ลิงกิ้งทำให้เกิดปัญหาเรื่องเบสบวมเกิดรูมโหมดเกิดอะไรสารพัดสารเพมาเนี่ยเราก็ใช้วิธีการก่อผนังด้วยอิฐต่างชนิดกันนะครับอาจจะหนาแน่นไม่เท่ากันบางตัวอาจ STC ไม่เท่ากัน
แต่ว่าเรื่องนี้ช่วยได้เช่นเราอาจจะใช้ผนังซ้ายขวาเป็นอิฐมวลเบา20เซนนะครับหน้าหลังเราอาจจะใช้อิฐมอนก่อเต็มแผ่นหรือว่าสลับกันเป็นอิฐมอนก่อเต็มแผ่นซ้ายขวาหน้าหลังเป็นอิฐมวลเบา20เซนหรือมีอีก2วิธีก็คือใช้อิฐมวลเบาก่อภายนอกอิฐแดงก่อภายในหรืออิฐมวลเบาก่อภายในอิฐแดงก่อภายนอกอย่างนั้นก็ได้อันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นผนังแล้วก็ช่วยลดการลิงกิ้งของผนังได้นอกจากการกั้นเสียงแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของอัตราส่วนห้องอีกใช่ไหมครับที่ส่งผลต่อการตอบสนองความถี่ภายในห้องอย่างมากอันนี้เรื่องใหญ่ครับเพราะว่าที่ปัญหาหลักๆที่หลายๆคนเนี่ยเจอกันก็คือตำแหน่งที่นั่งฟังมักจะมีเบสที่บวมมากกว่าปกติหรือบางคนเนี่ยเบสหายไปเลยอย่างนี้ซึ่งมันเกิดจากปัญหารูมโหมดที่ทับซ้อนกันเนื่องจากอัตราส่วนของห้องที่ไม่เหมาะสมทีนี้เราจะสามารถลดปัญหานี้ได้ด้วยการคำนวณอัตราส่วน Golden Ratio ของห้องซึ่งอัตราส่วนที่ผมเรียนมาเนี่ยจะมี1ต่อ 1.618 ต่อ 2.618 ใช่ไหมครับพี่กุ้นแล้วนอกจากอัตราส่วนนี้มีอัตราส่วนอื่นๆอีกไหมครับพี่น้องกาพูดถึงเรื่องนี้มันคือการจัดการอะคูติกภายในห้องแหละมันเป็นส่วนที่แยกจากการกั้นเสียงโดยสิ้นเชิงเลยนะครับผมหลายคนจะเข้าใจผิดกันว่าการกั้นเสียงกับการจัดการอะคูติกเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับหลายคนคงจะเคยเห็นการเอารังไข่ที่เอาไว้ใส่ไข่เนี่ยมาติดผนังห้องเช่นในห้องซ้อมดนตรีนะครับแบบเรื่องซักซีดซึ่งรังไข่เนี่ยมันกันเสียงไม่ได้นะครับแล้วจุดประสงค์จริงๆของมันคืออะไรล่ะมันเอาไว้ควบคุมการสะท้อนของเสียงภายในห้องให้ห้องตอบสนองความถี่ได้ดีขึ้นหรือทำให้เสียงดีขึ้นนั่นเองครับเรื่องอัตราส่วน Golden Ratio นะครับก็จะมีเพียงสูตรเดียวนะครับก็คือ 0.618 คูณต่อ1ต่อ 1.618 หรือ 2.618 ก็ได้ครับโดยอัตราส่วนนี้มันเป็นอัตราส่วนที่มีอยู่ในธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นในลายเปลือกหอยนาติลุสนะครับผมหรือว่าลายดอกเม็ดดอกทานตะวันนะครับผมที่เกิดเรียงกันมาหรือว่าจะเป็นกาแล็กซี่ก็ตามนะครับผมก็จะเป็นอัตราส่วนนี้โดยคนที่เขาคิดทฤษฎีนี้ขึ้นมาครับเขาเห็นว่ามันเป็นเลขที่มีอยู่ในธรรมชาตินะครับผมเขาคิดว่ามันต้องมีความสำคัญอะไรสักอย่างแน่ๆก็เลยเอามาเกี่ยวเนื่องกันกับการออกแบบห้องคำนวณอัตราส่วนภายในห้องหรือว่าจะเป็นหุ้นต่างๆสำหรับอัตราส่วนภายในห้องนะครับผมก็ไม่ได้มี Golden Ratio เพียงสูตรเดียวนะครับผมเพราะว่า Golden Ratio มันคืออัตราส่วนในอุดมคติมันไม่ได้ใช้ได้กับทุกขนาดห้องนะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะมีขนาดที่เหมาะสมกับ Golden Ratio อยู่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีห้องที่เรากำหนดไซส์มาเรียบร้อยเนี่ยครับผมมันก็จะมีสูตรสำหรับฝ้าเตี้ยฝ้าสูงหรือว่าขนาดไซส์ห้องที่เป็นแนวกว้างหรือว่าแนวลึกเนี่ยครับผมก็จะใช้คนละสูตรกันไม่ว่าจะเป็น Dolby Certification นะครับหรือว่าอัตราส่วน L-Meyer ก็จะมีนักอะคูติกหลายๆคนที่เขาคิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับว่าอัตราส่วนไหนเหมาะที่จะใช้ครับเรียกได้ว่ามีหลายอัตราส่วนมากเลยนะครับอย่างนี้ก็มีความยืดหยุ่นพอที่จะเหมาะกับลูกค้าที่มีห้องที่ไม่ได้เป็น Golden Ratio ใช่ไหมครับใช่ก็คือจะมีหลายคำถามแหละเพราะว่า Golden Ratio เลยเป็นแรงกดดันไปเลยว่าห้องไม่ได้สัดส่วนแล้วจะมีปัญหาไหมอะไรเงี้ยแต่ที่น้องควินบอกว่าจริงๆแล้วมันมีอีกหลายอัตราส่วนมากเลยซึ่งมันห้องที่เรามีอาจจะไปตรงกับอัตราส่วนนั้นก็ได้ถึงไม่มีเราก็สามารถแก้ไขได้นะครับเทสเฮาส์ทำได้ทุกอย่างจริงไม่ได้คุย เนี่ยก็เป็นคำถามทั้งหมดที่เราพยายามรวบรวมมานะครับเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างนะครับอัตราส่วนห้องนะห้องไหนดีห้องไหนไม่ดีควรจะเลือกห้องทำโฮมเธียเตอร์ห้องโฮมซีนีมาจากเหตุผลอะไรนะครับก็เหตุผลทั้งหมดที่เราคุยรวบรวมมาก็ได้ประมาณเท่านี้จริงในคลิปหน้าเราจะมีเรื่องที่พูดถึงหลายเรื่องเลยนะครับทั้งระบบไฟนะครับการวางตำแหน่งลำโพงระบบปัจจุบันระบบอนาคตการเดินท่อการลงกราวอีกมหาศาลคำถามที่เราเจอมากมายแต่วันนี้ยาวแล้วเดี๋ยวคนจะเบื่อซะก่อนเดี๋ยวไปต่อคลิป2วันนี้ก็สรุปกันประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องการเลือกห้องที่ถูกต้องในการทั้งโฮมเธียเตอร์กับโฮมซีนีมาผมพิรพลเกษมสุดนะครับแล้วก็น้องก้าน้องควินวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันอีกทีนะครับในคลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับ